เมื่อเผาคีโตอยากจะกินเดอร์ตี้กับเขาบ้าง ก็ย่อมได้ค่ะวัตถุดิบก็คือนี่คือจะเป็นเบสนมที่เราจะเตรียมนะคะ ก็จะมีนมอัลมอนด์แล้วก็วิปปิ้งครีมนะคะโอเคเราก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปนะคะตามใจชอบจากนั้นก็จะใส่นมอัลมอนด์นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้องนะคะไปใส่ในช่องฟรีซแล้วเดี๋ยวมากดกาแฟใส่ด้านบนนะคะนี่ค่ะบ๊ายบายน้องเราจะแช่น้อง25 นาทีนะคะและแก้วนี้เราจะทำสำหรับคนที่มีกาแฟสำเร็จรูปนะคะแล้วแบบเฮ้ยมีกาแฟสำเร็จรูปอะจะกินเดอร์ตี้ได้ไหมกินเท่าไหร่ใส่ลงไปค่ะอันนี้เป็นวิปครีมนะคะแล้วก็นมอัลมอนด์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็น25 นาทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นของแต่ละบ้านนะคะมันก็ไม่เหมือนกันเนาะแช่ให้มันแบบมีเกล็ดน้ำแข็งนิดๆอะเวลากดกาแฟหรือเทกาแฟลงไปมันก็จะได้เป็นริ้วๆสวยงามประมาณนั้นนะคะโอเคเดี๋ยวเอาไปแช่นะคะเราจะมาเริ่มทำเดอร์ตี้สูตรคีโตนะคะจากเจ้าแฟร์เอสเปรสโซ่โปร2นะคะซึ่งน้องตัวนี้เขาก็จะเป็นเครื่องแมนนวลเอสเปรสโซ่นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะหรือว่ามีเป็นเครื่องกาแฟสดอันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะหรือไม่มีทั้งแฟร์ไม่มีทั้งตัวเครื่องกาแฟสดนะคะก็สามารถข้ามไปนาทีที่ 5.08 เพื่อดูวิธีทำสำหรับกาแฟสำเร็จรูปได้เลยนะคะโอเคสำลีก็จะตวงนะคะกาแฟ 18.5 กรัมนำไปบดเพื่อทำเอสเปรสโซ่นะคะจากนั้นเนี่ยก็จะใช้น้ำร้อนนะคะลวกกระบอกชงนะคะแล้วก็ประกอบรวมร่างของเจ้าผงกาแฟนะคะลงไปในตัวกระบอกชงนะคะกดแทมนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่ตัวกรองนะคะจากนั้นก็เอากระบอกชงที่เราอุ่นไว้เมื่อตะกี้นะคะมาประกอบรวมร่างให้น้องนะคะแล้วเราก็จะไปกดกาแฟใส่ลงบนนมที่เราแช่เตรียมไว้25 นาทีนั่นเองนะคะนี่ค่ะเราก็จะกดไปแบบนี้นะคะจากนั้นก็จะเติมน้ำนะคะเขาจะเติมน้ำได้ปริมาณ80 ml นะคะในกระบอกนี้นะใส่น้ำลงไปค่ะจากนั้นนะคะก็เอานมมาค่ะนี่ค่ะที่สำลีบอกไว้ต้นคลิปว่ามันจะมีแบบความเป็นเกล็ดๆอย่างนี้นะคะถ้าเกิดบ้านไหนตู้เย็นแบบดีๆแรงๆหน่อยมันก็ไม่ถึง25 นาทีหรอกประมาณ10-15 นาทีนะคะแต่ของสำลีแช่นานหน่อย เมื่อเราได้นมแล้วนะคะได้กาแฟแล้วเราก็จะกดกาแฟให้มันหยดลงบนนมแบบนี้เลยนะคะอย่างนี้ค่ะมันก็จะค่อยๆหยดลงนะคะมันสวยนะเวลาแบบได้ก้มมองอะสำลีค่อนข้างที่จะบดให้มันละเอียดมากๆเลยนะคะเพื่อที่อยากจะให้มันเป็นน้ำมันกาแฟลงมาน้องกาแฟก็จะค่อยๆหยดนะคะเราวิธีการกดแฟร์เอสเปรสโซ่นะคะเราก็จะกดให้มันอยู่ที่ประมาณ3 บาร์ 10 วิจากนั้นก็จะกดไปที่9 บาร์จนจบโปรเซสของการสกัดเอสเปรสโซ่จากเครื่องแมนนวลเอสเปรสโซ่แฟร์โปร2ตัวนี้นะคะนี่นะคะตอนที่สำลีกดไปเนี่ยสำลีก็จะขยับแก้วให้มันเกิดริ้วรอยข้างๆขอบแก้วที่มันสวยงามด้วยแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะแต่ว่าเราอยากถ่ายรูปเราก็เลยขยับแก้วแบบนี้ส่วนแก้วตัวนี้นะคะเพื่อนๆมันไม่ใช่แก้วค่ะมันคือกระปุกอะไรสักอย่างกระปุกขนม เห็นว่ามันสวยดีก็เลยลากอะไรล่ะลอกสติกเกอร์ออกแล้วก็มาใช้เป็นแก้วน่ารักดี นี่นะคะเราก็จะใกล้ได้แล้วค่ะเดอร์ตี้ตอนกดก็คือหอมมากกาแฟหอมมากเราจะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะนี่ค่ะกาแฟยั่วเนี่ยมันก็จะเป็นริ้วๆอย่างเงี้ยค่ะที่สำลีขยับแก้วเพื่อต้องการให้มันเป็นแบบเลเยอร์ริ้วๆลอยๆเลอะๆดูสกปรกตามชื่ออะไรอย่างงี้ เป็นไงคะน่าดื่มไหม
ก็จะได้แล้วนะคะ Dirty จาก Flare Pro 2 สูตรคีโตค่ะสูตรแรกต่อไปนะคะ สูตรที่2นะคะจะทำจากกาแฟสำเร็จรูปค่ะไปดูกันเลยค่ะเมื่อกี้นะคะเราทำจากเครื่องที่สามารถทำกาแฟสดได้แล้วต่อไปนะคะเราก็จะมาทำจากกาแฟสำเร็จรูปนะคะก็เพื่อนๆที่ไม่มีเครื่องทำกาแฟสดก็จะได้ทำเมนูนี้ดื่มได้นะคะเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะเนสกาแฟเลดคัพนะคะ2 ช้อนชานะคะหรือถ้าใครชอบมากกว่า2 ช้อนชาก็สามารถเพิ่มไปได้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ไป4ไปเลยจะได้เข้มข้นนะคะแต่ถ้าปริมาณเริ่มต้นก็ประมาณ2 ช้อนชานะคะมันก็จะได้เท่ากับปริมาณนมแก้วเล็กๆนะคะไม่ได้เพราะว่านมและแก้วเราก็ไม่ได้ใส่เยอะมากไงคะมันก็เลยแบบแนะนำให้ใส่น้อยๆแต่ว่าสำหรับเราชอบกินเข้มๆแล้วก็เติมน้ำไปนะคะเติมน้ำประมาณ45 ml แล้วก็คนให้กาแฟผงนะคะละลายค่ะโอเคเราได้เบสกาแฟแล้วนะคะนมที่เราแช่ไว้ก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเทน้องนมกับกาแฟใส่ด้วยกันนะคะนมที่แช่ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะเขาก็จะมีความแบบไข่ๆโดยให้ดูชัดๆค่ะน้องก็จะมีความแบบไข่ๆแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าเป็นวิปครีมไปแช่แข็งเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาราดพร้อมๆกันเลยค่ะเป็นกาแฟผงนะคะราดน้องก็จะไม่ค่อยมีชั้นได้แล้วค่ะ Dirty จากกาแฟสำเร็จรูปอันนี้จากกาแฟสำเร็จรูปอันนี้จากเครื่องทำกาแฟสดนะคะ อันนี้เพราะว่ากาแฟมันหยดใส่ด้านบนนานไงคะมันก็เลยเกิดเป็นชั้นส่วนอันเนี้ยเราเทก็คือใช้เวลาแป๊บเดียวน้องก็เลยจะไม่ได้แยกชั้นอะไรเท่ากับตัวนี้นะคะDirty จากกาแฟสดและกาแฟสำเร็จรูปก็ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมว่าสามารถทำได้เหมือนเมนูในคาเฟ่เลยสำหรับเพื่อนๆที่ทานคีโตก็สามารถทำดื่มเองได้ที่บ้านนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังตั้งใจอยากจะลดน้ำหนักโดยแบบวิธีคีโตนะคะก็ขอให้เพื่อนๆลดน้ำหนักได้ตามเป้าหมายนะคะเดี๋ยวเราจะลองชิมนะคะว่า2ตัวนี้เนี่ยจะมีความกลมกล่อมหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะมาเริ่มที่กาแฟที่ทำจากกาแฟสดเลยหอมนุ่มดื่มง่ายถึงแม้ว่าไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ความหวานเลยก็ดื่มง่ายนะคะละมุนอ่ะอร่อยอ่ะชอบอ่ะส่วนอันนี้จากกาแฟสำเร็จรูปนะคะเฮ้ยอันนี้ก็ดื่มง่ายเหมือนกันอร่อยอะมันนัวอ่ะด้วยความที่เขาก็มีตัวนมอัลมอนด์มาด้วยอะค่ะแต่ว่าอันเนี้ยจะมีความกลิ่นกาแฟชัดออกมากลิ่นกาแฟเข้มชัดออกมาแต่ตัวเนี้ยจะนัวไปด้วยกันสำหรับเราอะถ้าเราชอบเราก็จะโหวตอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วว่ากาแฟที่มันทำจากกาแฟสดมันก็ย่อมจะมีความนัวกว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอะไม่มีอะก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เพราะอันเนี้ยก็อร่อยเหมือนกันตัวนี้กลิ่นของนมอัลมอนด์จะไม่ค่อยออกจะเป็นกลิ่นกาแฟออกมานัวด้วยกันแต่ตัวนี้กาแฟออกมาก่อนตามด้วยนมอัลมอนด์แล้วก็มีความนัวซึ่งชอบทั้ง2สูตรเลยอร่อยอ่ะอันนี้กลมกล่อมอันนี้เอานมอัลมอนด์เด่นตามด้วยกาแฟ อร่อยทั้ง2สูตรเลยค่ะเกิดว่าชอบวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสำลีด้วยนะคะสำลีก็จะมาอัปเดตเมนูกาแฟที่ท
เป็นเมนูคีโตแบบนี้เรื่อยๆนะคะก็วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะฝากด้วยนะกดไลค์กดแชร์